มาดูผลงานเช้านี้ครับโอ้โหวันนี้ปลาหมอปลาเข็งปลาช่อนเยอะเลยนะครับช่วงนี้ปลากำลังลงนะครับปล่อยน้ำออกจากข้าวแล้วปลาก็จะลงตามนะครับวันนี้ลงเยอะกว่าปกตินะครับโอ้นะครับดูนะครับดูย่างไฟอร่อยครับกินกับส้มตำเนี่ยครับเยอะแยะเลยครับโอ้โหนะครับ